จะมารีวิวท่อช็อตตี้ของอโควิดนะครับฟังเสียงกันนะครับขี้หูเต้นนะโอเคนะครับจบแค่ดีนะครับเดี๋ยวชาวบ้านด่านะครับผม